ผมสตังแอนสตาร์ชแนลค่ะวันนี้ผมจะพาไปสวนสนุกแองกี้เบิร์ดค่ะเข้ามาในห้างก็จะเจอกับรอยตีนของนกแองกี้เบิร์ดนะครับ จะบอกอยู่ในทั่วห้างเลยนะครับว่าสวนสนุกแองกี้เบิร์ดอยู่ที่ไหนนี่นะครับเมื่อเราเดินมาถึงที่สุดทางแล้วคุณก็จะเห็นนี่ Angry Birds Activity Park นะครับแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวเราไปกินข้าวกันก่อนเนี่ยนะครับแล้วโซนที่อยู่ใกล้ๆกับ Angry Birds ก็จะมีพวกร้านขนมร้านอาหารที่เป็นของเด็กนะครับเอาไว้หลอกล่อเด็กเข้ามาอย่างคนนี้นะครับทาตา มีรอยเท้าแองกี้เบิร์ดด้วย ทาตาครับดีใจไหมครับดีใจไหม เย้เย้ ยิ้มให้กล้องหน่อยบายบาย นี่นะครับก่อนเราจะไปเล่นสวนสนุกเราจะต้องมากินข้าวก่อนนะครับ เท่เลย เหมือนถ่ายสั่งกันถ่ายไปนะครับไปดูกันเลย สตาร์เข้าไปอยู่ไปถ่ายรูปไปยืนถ่ายรูป นี่ชื่อของ ถอดเสื้อก่อนเข้ามาในแนวของ Angry Bird ก็จะมีพวกการ์ตูน Angry Bird ให้ดูแล้วก็จะมีเป็นโซนของเล่นนะครับนี่นะคะโซนของเล่น สุดยอดไปเลยครับ เรามาแบบไม่มีใครเลยนะครับเราพร้อมกันแล้วนะครับกำลังจะขึ้นไปเอาแล้วครับใครจะถึงก่อนใครจะถึงยอดก่อนดึงแรงๆดึงแรงๆดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปรู้สึกว่าคนเล่นเราจะไม่มีแรงกันเลยนะครับดึงขึ้นไปนี่ยังไม่ถึงยอดเลยครับแต่ยอดอยู่ด้านบนนะครับเอาดูนะดูว่าใครจะขึ้นไปถึงยอดก่อนเอาละครับ ไปแล้วขึ้นอีกไหมเร็วขึ้นอีกแล้ว เอาขึ้นไปอีกแล้วว้าว
ตกลงมาแล้วเร็วขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเอาสู้หน่อยเร็วๆแองกี้เบิร์ดเร็วๆใครทำภารกิจได้เสร็จก่อนครับใครทำภารกิจได้สำเร็จก่อนภารกิจนี้ไม่มีใครทำสำเร็จเลย ครับในโลกของ Angry Bird ก็ไม่ใช่มีอยู่แค่นั้นมีอยู่หลายโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอวกาศนี่โซนน้ำโซนในถ้ำและทุ่งหญ้าคือเล่นบอลลิงนะครับโอ้เฮ้ยกลับมาได้ด้วยเนี่ยเย้ขี่ให้มาทางนี้นี่เรือไปแล้วตาไม่ตาต้องปล่อยให้มันไปเองนี่ตามันมีทางอยู่เปิดทางให้นี่ เรือจมเรือจมเรือได้ไปแล้วน้องจังขึ้นเรือสีแดงก็ตามมา นี่ตาหมุนเลยถึงแล้วตรงนี้คือโซนของเล่นน้ำนะครับเอาไว้ให้เด็กเล่นเกี่ยวกับน้ำแล้วก็สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับน้ำได้นะครับนี่คือโลกของ Angry Bird ทำนี่นะครับตรงนี้ก็จะมีให้ยิง Angry Bird แล้วก็สามารถไปตั้งบล็อกเองก็ได้นะถ้าอยากตั้งบล็อกเองก็ได้มาดูนะครับว่าฝีมือการยิงมันห่วยขนาดไหนปุ้มไม่สะเทือนเลย วันนี้เป็นโซนเตะฟุตบอลของเราหมูนะครับนี่เป็นทั้งเตะฟุตบอลและบาสเกตบอลนี่นะครับและตลอดทางก็จะมีพวกให้เล่นอย่างนี้นะครับอันนี้คือบล็อกของ Angry Bird เลย อันนี้เป็น Fly on the Frog เป็นการเหมือนซิปไลน์นะครับสลิงนะครับก็จะวิ่งไปยังปลายทางแล้วก็จะมีสตาฟคอยรับมีสตาฟน้องสตาฟรับอยู่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวใส่อุปกรณ์แล้วโอเคเตรียมตัวเตรียมตัวแล้วนะครับเอาละครับจะลงมาแล้วโอเคโอ้อันนี้คือให้สไลด์ลงมานะครับดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มีผ้าสำหรับเอาให้เร็วขึ้นอย่างนี้ให้นั่งตอนนี้แม่กับน้อง สนุกไหม นี่นะครับนี่คือสิ่งที่คนงานหมูเขาทำกันนะครับคือใส่ลูกบอลแล้วพุ่งขึ้นไปแล้วก็ใส่ในนี้นะครับเราเรียกขุดเหมืองอะไรครับอันนี้คือขุดเจาะหาหินนะครับนี่แล้วมันก็จะส่งหินขึ้นไปข้างบนส่วนอันนี้คือเป่าลงไปนี่ยิง
ไม่เข้าดูมันจะยิงขึ้นไปข้างบนเข้าส่วนนี้คือสายพานน้อยส่งของ ถ้าเต็มแล้วลูกบอลพวกนี้ก็จะหล่นลงมาใหม่นะครับผ่านได้เข้าไปแล้ว อยู่บนหอควบคุมแล้วก็กดแล้วก็จะมีไฟออกมาลองกดอีกทีดิกดเลยเนี่ยมีไฟละแค่นี้มีไฟแค่นี้มีไฟออกมีมาเลยมีเดินสะพานตาโดดลงมาแล้วตังก็เดินลงมาแล้วทุกคนมาหมดแล้วตังมาสั่นสะพานให้มีเร็วนี่นะครับน้องตาบ่นบอกว่าหิวน้ำเราก็จะต้องมาซื้อน้ำที่นี่ที่นี่ก็จะมีขายข้าวขายของขนมอะไรด้วย Let's go ไหวไหมเดินได้ไหมก้าวขาขึ้นลูกก้าวขาขึ้นก็จะมีโซนของมินิกอล์ฟด้วยขึ้นมาปุ๊บก็เอาลูกกอล์ฟพร้อมกับไม้กอล์ฟก็เอามาตีเล่นเลยนะครับมีอยู่ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด8ด่านนะครับนี่คือโซนของเทมโปรีนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย Don't forget to like and subscribe